ครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำความสะอาดหัวขวานอันนี้นะครับด้วยไฟฟ้านะครับก็หัวขวานในวันนี้ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นหัวขวานตาแมวลูกศรนะครับขนาด4 ปอนด์อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามีสนิมนะครับอยู่บางจุดนะครับก็มีคนนะครับถามมาว่าไอ้สีนะครับที่ติดอยู่ที่หัวขวานนะครับคือเขาจะลองใช้วิธีนี้แล้วสีที่มันติดอยู่ที่หัวขวานเนี่ยถ้าใช้วิธีนี้แล้วสีจะหลุดออกด้วยหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่ามันจะทำให้สีเก่าที่อยู่ตรงหัวขวานเนี่ยหลุดออกไปด้วยหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย